ป่ายักษ์ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับวัดขจรสิริค่ะ เรามาปล่อยปลากันแล้วก็มีทำบุญใส่บาตรณวันนี้วันที่13 ตุลาคมไป